สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามารีวิวของเล่นบ้านนะคะอันนี้คลิปที่2ที่เราลงรีวิวของเล่นนะคะคลิปแรกเรารีวิวอันนี้ไปเลยของเล่นบ้านลูกเจี๊ยบนะคะนี่เลยใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ช่องของเราเองเพิ่งโพสต์ลงไปเมื่อวานนี้มีคนดูน้อยมากมีคนดูน้อยมากสงสัยจะไม่ชอบแนวนี้นะเราซื้อมาเพราะว่ามันต่อเข้ากันได้นะเนี่ยเห็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยนี่ต่อเข้ากันได้ด้วยนะอันนี้ซื้อมา2แบบนะคะมีแบบที่1แบบนี้เลยนะคะมันนี่แล้วก็แบบนี้เรามารีวิวหลังนี้กันก่อนนะคะหลังนี้เลยก็จะเป็นบ้านนั่งเล่นชิวๆนี่นะคะก็จะมีตรงนี้ด้วยแล้วก็มีประตูนะคะแล้วก็มีประตูแล้วก็น้องหมีเหมือนขายของมีที่อันนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีพุ่มดอกไม้ส่วนหลังบ้านนะคะมีหน้าต่างด้วยนะอันนี้มีถุงพลาสติกครอบอยู่นะแต่ว่าแก่แล้วเราเปิดยังไงไม่รู้ว่าเปิดทางไหนแล้วเรานี่นะกดตรงนี้กดตรงนี้เนี่ยก็คือปลดล็อกแล้วก็ดึงตรงนี้ออกเลยแล้วก็ปึ๊บนี่ออกมาได้แล้วนี่นะคะของที่มีอยู่ข้างในนะคะนี่ค่ะก็สติกเกอร์นะคะแปะเบี้ยวมากอันนี้แปะเบี้ยวมากแล้วข้างในเนี่ยอันนี้คือแปะสติกเกอร์เองเลยนะคะข้างตรงนี้ก็ด้วยนะนี่นะข้างหลังแปะสติกเกอร์เองเลยมานั่งชิวๆเลยนะคะมาดูของที่เขาเอามาให้ในบ้านหลังนี้กันเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือโต๊ะค่ะมันคือโต๊ะกินข้าวมีผ้าอันนี้ด้วยนะอันนี้ไม่ได้ติดเองนะอันนี้เป็นพุ่มไม้เอาวางไว้ข้างๆบ้านนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาเลยนะคะแล้วก็มีอันนี้เลยก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบโอเคเดี๋ยวเรา มาดูหลังต่อไปเลยนะคะทุกคนมาดูหลังต่อไปก็จะเป็นหลังนี้เลยเป็นร้านขายไอศครีมนะอันนี้ร้านขายไอศครีมก็กดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ดึงออกนะคะเดี๋ยวเราพัดเข้าบ้านมีข้างหน้าก็จะมีประตูแล้วก็ขายอะไรนะไอศครีมนี่ไงเขาเขียนว่าไอศครีมแล้วก็มีข้างหลังก็จะเป็นน้องกระต่ายแล้วก็ดอกไม้แล้วก็สวนนะคะสวนดอกไม้แล้วก็จะมีหน้าต่างเหมือนอันนี้เลยเนี่ยเหมือนอันนี้เลยค่ะแล้วก็กดอันนี้ออกเหมือนกันนี่แล้วก็เปิดออกมานะคะแล้วก็เอาออกก่อนนะข้างในนะคะก็จะมีตู้ไอติมนะคะแล้วก็ไฟมีนาฬิกาแล้วก็อะไรนะเมนูไอศครีมนะคะนี่ข้างในเขาเขียนว่าเมนูนะคะแล้วก็มีเค้กคุกกี้น้องหมีนะคะแล้วก็คัพเค้กใช่ไหมอันนั้นเป็นคัพเค้กอันเล็กนะคะอันเล็กแล้วก็มีชาผลไม้อันนี้ก็เป็นมีโต๊ะนะคะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะแล้วก็เมนูนะแล้วก็เมนูนี่กล้องเบลอมากเลยข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูของที่อยู่ในบ้านหลังนี้กันเลยเขาก็จะมีแคชเชียร์อันนี้คือแคชเชียร์นะคะกล้องเป็นอะไรวะเนี่ยนี่นะคะแคชเชียร์อันนี้มีความสามารถพิเศษก็คือเปิดได้นะอันนี้เปิดได้นี่ก็จะมีไอติมอย่างนี้เหมือนตู้ไอติมนั่นแหละเหมือนตู้ไอติมแล้วก็จะมีน้องหมาเหมือนกันเลยนะคะแบบยืนนะนี่ก็จะเป็นป้ายไอศครีมนะคะป้ายไอศครีมแล้วก็มีแค่นี้แหละทุกคนที่ซื้อมาก็มันไม่มีอะไรเยอะมากเลยนะมันในกล่องในหลังนึงมันมีของเล่นแค่4 ชิ้นเองมันมีของเล่นแค่4 ชิ้นเองนะ
แต่ดีนะ เพราะว่าของเล่นอยู่ข้างในเนี่ย อันนี้เอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้แล้วของเล่นที่อยู่ในข้างในอันเนี้ยเอาไปเล่นกับของเล่นอื่นๆก็ได้นะ นี่เลยล่าสุดเอามาเล่นกับอันนี้แล้วดูนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู เอาอันเนี้ยมาเป็นตุ๊กตาของน้องไก่ตุ๊กตามาเป็นตุ๊กตาของน้องไก่เลยเดี๋ยวนะนี่ไงตุ๊กตาของน้องไก่เลยอันนี้ก็คือตุ๊กตาของน้องไก่นะคะนี่เอาใส่ในนี้เลยเอาใส่นี่ค่ะ น่ารักมากเลยอยากได้นะอยากได้มีสั่งซื้อหรือไม่รู้อันนี้เราไปเจอที่ DIY มาไปเจอที่ DIY มานะคะก็โดยรวมก็น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะคะนี่เลยก็มีเหมือนกันเลยเปิดได้เหมือนกันมีดอกกุหลาบนะคะโดยรีวิวไปเลยเหมือนกันสามารถต่อเข้ากันได้นะคะนี่เลยก็แค่นี้แหละน้องทุกคนมันก็น่ารักไปอีกแบบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย